принесешь? Hello. Hello. Morning. วันนี้ค่ะเป็นไปได้นะโรตีเวลค่ะ พี่แล้วก็ขั้วเล็กๆมาอย่างคนเลยเที่ยวรถติ๊กไม่รู้หรือป้า Hello. Hello. Hello.